พบกับรายการแกะกล่องนะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิควิธีการแกะเครื่องของทางกันนะครับอันดับแรกนะครับขอให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Box เข้า Google เนี่ยเราพิมพ์เลยครับว่าหลังจากเข้ามาที่ Google แล้วให้พิมพ์คำว่า Beyond Phone นะครับผมเราจะเห็นว่ามีเว็บไซต์ของทาง Beyond เลยครับผมเป็น beyond-phone.com นะครับกดเข้าไปเลยเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วให้เข้าไปที่ Service เลือกหัวข้อซอฟต์แวร์นะครับจะมีซอฟต์แวร์1กับซอฟต์แวร์2เราแยกมาให้เรียบร้อยแล้วครับเป็นรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าตามนี้เลยนะครับผมเลือกที่เซอร์วิสเหมือนเดิมครับเลือกไปที่อันล่างสุดจะเป็นSP Fat Tune นะครับแล้วก็เป็นDiver ครับผมDiver นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็โปรแกรมด้วยครับทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับตอนนี้ผมขอข้ามวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเป็น Diver นะครับสามารถกด install ได้เลยนะครับง่ายๆครับแล้วมีโปรแกรม Fat Tune นะครับผมจะขอแตะไฟล์ไว้ก่อนที่เดสก์ท็อปครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับเราจะเห็นคำว่า Fat Tune นี่คือโปรแกรมที่เอาไว้แฟตนะครับผมตอนนี้ผมมีลอมของ Gen 16 นะครับที่ผมเตรียมไว้ที่จะเอามาแฟตให้ดูนะครับเราจะทดลองใช้กับ Gen 16 นะครับเป็น Gen 16 สมัยล่าสุดที่เราออกมาเครื่องก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าผมจะลองเอามาแตะให้ดูครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเครื่องเราปิดไปก่อนผมจะเก็บไฟล์แกะไว้ที่ตรงนี้นะครับโอเคผมจะเข้าไปที่โปรแกรมเริ่มเข้าไปที่โปรแกรมครับอย่างที่บอกตอนแรกเลยเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเลือกที่อัน2นะครับเราโหลดลอมไว้ที่ไหนเราให้ไปเลือกที่ตรงนั้นเลยนะครับผมอย่างเช่นของผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับเป็น Gen 16 นะครับผมก็เลือกขึ้นมาคลิกไปนะครับมันจะขึ้นอยู่ไฟล์เดียวเลยนะครับเป็น MT นะครับจากนั้นให้เลือกดาวน์โหลด only นะครับห้ามเป็นฟอร์แมตนะครับเด็ดขาดครับให้เป็นดาวน์โหลด only เท่านั้นครับแล้วกดดาวน์โหลดแล้วทำการเสียบสังเกตนะครับว่าที่เครื่องเราจะมีการวิ่งนะครับตอนนี้มีแถบสีแดงขึ้นถือว่าเป็นการแจ้งเตือนว่าเครื่องเริ่มแฟลชแล้วนะครับเมื่อครบ100ถือว่าเราแฟลชสำเร็จนะครับตอนนี้ก็เราน่าจะรอนะครับตอนนี้ก็ตั้งไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องเป็นแล้วมันจะขึ้นคำว่าโอเคนะให้เรากดสายได้เลยแล้วก็เปิดเครื่องครับผมน่าจะรอครับตอนนี้ความเร็วในการแตะอยู่ที่เครื่องนะครับผมนี่เครื่องแรมดูเท่าไหร่ก็จะแตะเยอะขึ้นนะครับเครื่องใหม่ของเครื่องใหม่ลงนะครับโอเคตอนนี้ทางเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดโอเคนะครับผมให้ปิดได้เลยนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยเราก็ยังดับอยู่เราก็ถอดออกเลยครับแล้วเปิดเครื่องได้เลยครับมันจะขึ้นโลโก้อย่างนี้นะครับแล้วก็ค้างอยู่ประมาณ3 นาทีนะครับไม่เกินนี้เพราะว่าเครื่องเนี่ยจะทำการติดตั้งระบบนะครับเซตอัพในตัวเครื่องของมันทั้งหมดนะครับ
พร้อมใช้งานจริงเปิดเครื่องให้พร้อมใช้งานจริงๆครับก็แต่เครื่องก็มาแล้วนะครับพอดีเซตอัพเรียบร้อยประมาณ3 นาทีนะครับไม่ต้องห่วงว่าเราพูดจะช้าอะไรนะครับมันเป็นการ install นะครับแต่ในเครื่องก็ถ้าเราใช้งานตรวจสอบที่ดีนะครับว่าเครื่องมีความดีนะครับใช้งานได้ถึงก็ชัดเจนนะครับผมก็วันนี้เรามาสอบใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็ยังไงไม่เข้าใจอะไรสามารถถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วจะพยายามตอบที่ยังไงก็สวัสดีครับบ๊ายบาย